สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand นะครับในคลิปนี้นะครับหลายคนก็ติดตามรอคอยนะครับที่จะมาเผยแพร่เกี่ยวกับการสร้างโรงเรือนนะครับโรงเรือนขนาดกว้าง6เมตรยาว24เมตรนะครับมาดูกันว่านะครับระบบการสร้างยังไงแล้วก็มีวิธีสร้างยังไงแล้วก็รวมถึงงบประมาณในการสร้างเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในที่โรงเรือนการปลูกพืชของเรานะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงวัสดุที่เกี่ยวกับเป็นเหล็กนะครับมี5อย่างที่ใช้ในโรงเรือนนี้นะครับวัสดุที่เป็นเหล็กอันหนึ่งก็คือเหล็กกลมก็คือเหล็กตรงนี้อันนี้เหล็กขนาดเท่าไหร่เฮีย6 หุนครับ6 หุนนะครับเหล็กแป๊บกาวาไนท์6 หุนนะครับตัวที่2ให้ดูใกล้ๆนะครับโอเคเนี่ยครับ6 หุนใช้เชื่อมต่อกับตัวนี้นะตัวที่2จะใช้เป็นเสานะครับจะเป็นเหล็กกล่องครับเหล็กกล่องนะครับหน้าคือเขาจะเสมอกันทุกหน้าครับ3 นิ้วนะครับ3 นิ้วสามารถปรับเล็กหรือใหญ่ได้ตามความเหมาะสมใช่ครับแต่ว่าเราจะใช้ขนาดเท่านี้ครับโอเคก็คือผมวัดให้ดู2 นิ้วครึ่งนะครับ2 นิ้วครึ่งส่วนเหล็กที่ใช้วัสดุตัวที่3ก็คือใช้เป็นคานนะครับจะเรียกว่าเหล็กกล่องไม่ขีดไฟเหล็กกล่องไม่ขีดไฟครับแบบนั้นหน้า3 คูณ 2 นิ้วนะครับอันนั้นส่วนเหล็กที่ใช้ตัวที่4จะเป็นเขาเรียกว่ารางวายครับเป็นรางวายใช่ครับเป็นรางล็อกอะครับรางล็อกเดี๋ยวค่อยจะถ่ายไปดูข้างนอกเนาะครับก็คือส่วนตัวที่5ก็จะเป็นเหล็กซีไลน์ธรรมดาเพื่อประกบในแต่ละเสาเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวค่อยไปถ่ายดูข้างนอกเนี่ยครับโอเคส่วนให้เขาไปดูระบบการปลูกพืชของเราก่อนก็คือตามภาพเนี่ยก็คือของเราเป็นขนาดที่เกินมาตรฐานความสูง3.50 เมตรครับ3.50 เมตรนะครับปกติเขาจะใช้อยู่ที่แค่2.80 เมตรอย่างมากก็คือ2.80 เมตรใช่มีตั้งแต่ขนาดต่ำสุดที่2.50 เมตรถึง2.80 เมตรใช่ไหมครับครับใช่2.80 เมตรนี่ก็จะร้อนน้อยหน่อยกว่า2.50 เมตรนะครับแต่ถ้า3.50 เมตรเนี่ยก็จะเย็นขึ้นครับแต่ถ้าทำในระบบแบบนี้ก็ถือว่ามันสวยเพราะว่าดูนะฮะเอาขนาด อันนี้เป็นสไตล์นะครับก็คือจะเป็นแบบนี้และตัวที่เสริมเข้ามานะครับที่เป็นเหมือนโลหะนะฮะก็จะเป็นตัวยึดทำให้ต้นสามารถตั้งได้นะครับก็จะเป็นลวดเบอร์อะไรเฮียลวดเบอร์16ครับลวดขาวเบอร์16ลวดขาวเบอร์16นะครับก็จะใช้ยึดทั้งต้นแล้วก็เนี่ยนะครับเนี่ยคือตามภาพทั้งเถาแล้วก็ใช้แขวนลูกนะครับอันเนี้ยนะครับโอเคทีนี้ก็เรารู้ถึงโลหะแล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องพลาสติกกับมุ้งกันแมลงนะครับมุ้งกันแมลงอยู่ด้านข้างเนี่ยเขาเรียกว่ามุ้งตะข่าย40 ตาต่อตารางนิ้วนะครับ40 ตาต่อตารางนิ้วส่วนพลาสติกด้านบนจะเป็นพลาสติกนะครับความหนา150 ไมครอนนะครับป้องกัน UV 7% พี่น้องถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของบริษัทที่ผมซื้อเป็นประจำนะครับชื่อโรงเรือนทีกรีนเฮาส์นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ถ้าใครอยากได้ก็มีเบอร์โทรติดต่ออยู่จดมาอยู่แอดไปทางไลน์ได้เลยนะฮะ0882527520นะครับเมมไลน์ก็จะขึ้นใช่ไหมครับใช่ครับเสิร์ชหาในไลน์โดยที่ค้นหาทางเบอร์โทรครับตอนนี้กำลังพยายามดีลให้อยู่ว่ามีส่วนลดไหมถ้าใครที่ติดต่อมาจากช่อง Farming Thailand นะฮะเขากำลังไปถามอยู่ว่าลดได้แค่ไหนนะฮะก็ลองไปติดต่อเขาดูนะฮะถึงเขาไม่ลดไม่อะไรก็ซื้อกับเขาได้เพราะว่าในเรื่องของคุณภาพของชิ้นงานของเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในคุณภาพแล้วก็พลาสติกด้านบนก็ถือว่าตามคุณสมบัติที่เขาแจ้งมาจริงๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปซื้อมาแล้วนะครับหน้ากว้างสีก็มาคุยให้ฟังว่าปลูกจริงๆพี่ปอนน้องปอนปลูกจริงๆนะครับมันมีจริงๆปลูกได้3 เดือนปลูกเลยของเราไม่มีทางใช่ก็คือที่ตรงนี้ก็เลยผมก็เลยให้เครดิตเขาเพราะว่าผมซื้อเขาตั้งแต่อยู่ชุมแพอยู่อีกโรงเรือนหนึ่งอยู่ที่นครพนมนะครับรวมถึงโรงเรือนของเฮียตั้มเนี่ยฟาร์มสุขุมซีที่เนี่ยกาฬสินธุ์ก็ยังใช้ที่นี่ครับก็ถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพในระดับที่ดีเลยนะครับถ้าเราสั่งไปเยอะนะครับวันหนึ่งเดี๋ยวจะดีลราคาให้เด้อจะพยายามติดต่อแล้วก็โลหะที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างหลังน้องปอนนะครับคืออะไร ไม่มีไม่ได้เลยข้างหลังน้องปอนนะครับโน่นข้างหลังโน่นอ๋อ
บันไดครับ อันนี้ก็คือต้องเดี๋ยวเราพามาดูนิดนึง ไม่มีไม่ได้ บันไดพับนะครับ อันนี้ราคาประมาณ700 กว่าบาทซื้อได้ที่ไหนเฮียบอกเขาหน่อย ซื้อได้ที่โกบอนเฮาส์นะครับ ใช่ ซื้อได้ที่โกบอนเฮาส์ ส่วนระยะความห่างของเสาเนี่ยของเราก็ถือว่าห่างใช่ไหม ห่างใช่ครับห่าง เป็นโรงเรือนที่ทำกันเอง ครับ โรงเรือนขนาด6 คูณ 24 เมตร ใช้งบนะครับโดยการซื้อของทุกอย่างเนี่ยเป็นเงิน 45,640 บาท ใช่ ไม่รวม ครับ ค่าช่างเพราะว่าช่าง ครับ ก็จะเป็นพี่เขยแล้วก็ พวกเราช่วย พ กัน วก ทำ เราช่วยกันทำนะครับ ส่วนที่ให้จะจ้างช่างก็บวกไปสัก 20,000 ครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ ใช่ เพราะว่า ครับ การทำโรงเรือนเนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนทำบ้านพุ่นละเอาจริงๆแล้วนะครับ แล้วเราสร้าง1ครั้งก็สามารถอยู่ได้อีกหลายปีนะครับ หรือแม้กระทั่งสมมุติว่ามุ้งขออภัยครับพลาสติกเนี่ยจะผูกก่อนเพื่อนก็จะอยู่ที่รอ 2-3 ปีผูกคุณก็เปลี่ยนแค่พลาสติกด้านบนนะครับ ซึ่งหน้ากว้าง6 เมตรยาวเท่านี้มันก็มีราคาที่ไม่แพงมากก็เป็นหลักพันนะครับตกตารางเมตรเราประมาณ120นี่แหละใช่ไหมไม่ใช่หน้ากว้าง6 เมตรเนี่ยยาว1 เมตรเนี่ยตกประมาณ120 บาท100 ถึง 120 บาทราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับท่านสามารถสั่งให้เขาซื้อมาตัดได้เลยตามที่เบอร์โทรแล้วก็เว็บไซต์ที่ผมจะให้อยู่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ทีนี้กับคำถามที่เขาถามเข้ามาว่าถมตีนมุ้งยังไงปลูกได้กี่ต้นแล้วก็ช่องลมด้านหน้ายังไงแล้วก็รางล็อกเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปลูกในระบบแบบไหนส่วนตรงนี้ผมอ่านไม่ออกที่ผมจดมานะครับ ก็คือเอาทีละอย่างก่อนด้านข้างนะครับการถมตีนมุ้งเราจะใช้การถมโดยการใช้ดินนะครับกบทับธรรมดา ใช่ครับ ก็สามารถอยู่แล้ว เรายกล่องก่อนแล้วเราก็เอามุ้งลงแล้วเรากบอีกทีหนึ่ง ก็เอาง่ายๆถมด้วยตีนมุ้งถมด้วยดินนี่แหละ ด้วยดิน เาะ ครับ แมนแต่ว่าถ้าใครแบบมีเงินเหลือๆนะครับสามารถใช้รางไว้ล็อกที่จะพาไปดูด้านหน้าเนี่ยว่ามันเป็นลักษณะยังไงแล้วก็ล็อกยังไงเนี่ยถ้าใครมีเงินก็ลากมาอีกก็จะได้เพิ่มหมายถึงว่าประสิทธิภาพในการลงเรือนให้แข็งแรงอะเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเขาใช้หลักการนี้แล้วก็มีด้านหน้านี่ที่สำคัญมากในการทำโรงเรือนเนี่ยห้ามพลาดนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ถ่ายยังทีนี้มาดูนะครับว่าเขาเรียกว่ารางวายล็อกใช่ไหม ใช่ครับ รางวายล็อกจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเปิดให้เขาให้ดูแค่การยึดติดนะครับมันก็ดึงออกยากแค่ เดี๋ยวให้เขาดูตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะล็อกทำไมแบบนี้ อันนี้คือสปริงล็อกนะครับ ร างไวล็อกกับสปริงล็อกชุดหนึ่งเนี่ยมันตกอยู่ที่ตารางเมตรละ42 บาทนะครับ หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ที่ให้ไปนั่นแหละ ใช่ครับ ราคาก็อยู่ประมาณเนี้ยก็คือเวลาล็อกก็เนี่ยถ่ายให้เขาดูหน่อยเวลาล็อกก็ง่ายนิดเดียวนะฮะก็พึบแบบนี้นะฮะก็จะดีกว่าไอตัวล็อกที่มันเป็นกลมๆนะกิฟล็อก กิฟล็อกเนี่ยมันก็อันนี้ถือว่าดีกว่าล็อกเสมอกว่านะครับแล้วส่วนตรงนี้จริงๆก็จะทำกับเฮียตั้มฟาร์มสุขเป็นซีนานแล้วแหละเรื่องหามุ้งครอบ ใช่ ช่องว่าง ใช่ช่องว่างไม่ให้มีนะครับรอยแบบนี้คืออันนี้คือว่าเราเตรียมงาน เรียบร้อยแต่เรารีบมากนะครับ แต่เราก็อยู่ในเรื่องการคุมโรคและแมลงแต่ควรที่จะเอามุ้งแบบนี้ตัดมาพับนะฮะให้ข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกเข้าไปได้เลยจริงๆมุ้งเราก็อยู่ด้านหน้านี่แหละแต่ยังไม่ได้ตัดเฉยๆส่วนโลหะอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากในการยิงเพื่อจะล็อกมุ้งให้ติดกับเสาอันนี้ซีไลน์ธรรมดาครับเราก็มาประกบแล้วก็ยิงด้วยสกรูอัดเข้าไปเลยนะครับใช้สว่านอัดเข้าไปเลย พูดไม่เพราะครับ ทำไมสกรูสกุลนะครับสผมสกุอะไรเงี้ยสกูนี่แหละยิงเข้าไปเลยนะฮะก็จะล็อกทำให้มุ้งอยู่ดีแล้วก็ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะตรงนี้ก็คือหญ้านี่ก็ขึ้นนะฮะแบบนี้เฮียเห็นไหมผมจริงครับก็คือทำง่ายๆแบบนี้ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากแล้วมีตัวไหนอีกสำคัญตัวนี้ที่สำคัญมากก็คือเห็นตรงช่องลมไหมครับตรงช่องลมจะไม่ใช่เป็นพลาสติกนะฮะจะใช้เป็นมุ้งกันแมลงนี่แหละตัดแล้วก็เป็นประกบในช่องลมด้านหน้าครับอันนี้ก็คือต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะดีไม่งั้นลมจะอุ้มโรงเรือนเรายกได้ใช่มันจะต้านลมไม่ทะลุนะครับใช่อันนี้ก็คือให้ทะลุจากด้านหน้าไปด้านหลังเลยครับแล้วการที่เราใช้ไอ้รางไม้ล็อกแบบนี้นะฮะยึดด้านข้างด้วยนะฮะเนี่ยแบบนี้เลยเฮียเห็นไหมครับ
ก็จะทำให้เวลาที่ลมมาพลาสติกนะฮะก็จะไม่เกิดการเคลื่อนที่อะไรมากนะ ไม่ ฮะ กระพือง่ายๆ ดึงตึงเปี้ยเลยพี่น้องดึงดีๆนะฮะส่วนเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในอีกนิดนึงเฮียกดหยุดไว้ก่อนก็ได้ส่วนจะพูดในเรื่องที่ถามว่าในโรงเรือนนี้6x24ปลูกได้กี่ต้นนะครับอยู่ที่ว่าเราจะปลูกในระบบที่ชิดกันมากแค่ไหนในระบบรอบนี้ก็คือต้องการที่จะให้เกิดผลผลิตเกี่ยวกับการปลูกเมลอนแตงโมอินทรีย์ในโรงเรือนนะครับอย่างเต็มที่ระยะห่างก็เลยปลูกแบบห่างๆไม่ต้องห่วงมาก ถ้าปลูกใกล้ๆนี่ก็อยู่แบบห่วงๆถ้าคุณผู้ชมปลูกเป็นแถวคู่ก็จะปลูกได้หลายต้นนะครับ หรือปลูกเป็นแถวเดียวนะครับความห่างระหว่างต้นคือ33เซนนะ แถวหนึ่งปลูกได้ประมาณกี่ต้น 70 ต้นครับ 70 ต้น4แถวนี้ก็280ต้นประมาณนี้แต่ถ้าปลูกแถวคู่ก็จะได้6แถวใช่ครับ6แถว6คูณ70ก็จะเป็น42ก็420ต้นก็สามารถปลูกได้ครับแล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับฤดูกาลนี้จริงๆแล้วสามารถปลูกให้ชิดกันได้แต่เราต้องการเห็นผลผลิตชัดเจนแต่ว่าถ้าฤดูฝนกับฤดูหนาวไม่ควรที่จะปลูกชิดกันมากเพราะว่าแดดไม่พอเนาะแดดไม่พอเพราะว่าพืชพวกนี้ต้องการแสงแดดเป็นจำนวนมากตอนนี้แตงโมของเราก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นแตงโมลอยฟ้าแขวนลูกแล้วล่ะทีเนี้ยสูงมากส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับตรงหลังคาก็คือเป็นหลังคาเรียกว่าเป็นเหล็ก6 หนใช่ไหมเฮียที่บอกเมื่อสักครู่มันจะมีเครื่องดัดเหล็กนะฮะก็คือหลายท่านก็คงทราบแล้วแหละก็คือจะสอดเข้าไปแล้วก็งอดัดเองไม่ได้ใช้เครื่องดัดนะครับดัดเองดัดมือครับเป็นตัวล็อกเฉยใช่ตัวล็อกแล้วก็ดัดมันก็จะมีแบบใช่แบบพอขนาดเท่ากันปุ๊บแล้วก็เอามาทำแบบนี้เลยเฮียทำให้เขาดูเลยครับทำโค้งแล้วก็เชื่อมติดกันนะครับใช่ก็สรุปสั้นๆได้ว่าเหล็กที่ทำเป็นเสาก็จะเป็นเหล็กเรียกเหล็กกล่องใช่ไหมใช่ครับเหล็กกล่องแบบนั้นนะครับกล่องสี่เหลี่ยมครับใช่ส่วนเหล็กที่เป็นคานคอข้างบนเนี่ยเขาใช้เป็นกล่องไม่ขีดครับเดี๋ยวพูดในเรื่องเสาก่อนก็จะทำเป็นฟุตติ้งฐานรากก็จะเป็นท่อกี่นิ้วเฮียนะท่อ4 นิ้วครับ4 นิ้วนะครับเดี๋ยวลองซูมดู4 นิ้วแบบนั้นครับแล้วก็เทปูนครับให้ติดกับเหล็กเลยนะครับเพื่อเป็นฐานรากเป็นเรื่องแล้วก็เหล็กจะได้ไม่โดนน้ำนะครับเวลาเหล็กเนี่ยอยู่กับดินถ้าโดนน้ำมันก็มีโอกาสที่จะโดนสนิมกัดได้นะครับแล้วส่วนต่อมาจะเป็นคานก็จะใช้เหล็กกล่องไม่ขีดไฟนั่นแหละรอบโรงเรือนเลยนะครับรอบโรงเรือนเลยใช่ครับก็เป็นคานแล้วก็เหล็ก6 หนส่วนที่เหลือก็จะเห็นตามภาพนี่แหละก็จะทำเป็นทั้งเหล็กโค้งแล้วก็เหล็กเรียกว่าคานเนี่ยเขาเรียกอะไรด้านข้างเนี่ยนะครับก็ตามลักษณะแบบนี้เลยเชื่อมผ่านแบบนี้เลยใช่ครับอันนี้พี่เคยมาทำให้นะฮะก็จะแบบนี้ก็คือโรงเรือนที่ทำกันเองนะครับก็ถามว่ามาตรฐานไหมมาตรฐานเพราะว่าพายุเข้ามาหลายรอบแล้วก็ไม่ทำให้โรงเรือนของเรามีความเสียหายเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่าระยะการห่างของเสาเนี่ยถ้าท่านมีงบเยอะก็เอาสัก 2-3 เมตรเลยก็ได้แต่ถ้าเหล็กใหญ่ก็สามารถยืดตามความเหมาะสมนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมหวังว่าการทำโรงเรือนนะฮะคุณจะได้แนวทางและประโยชน์มากๆนะฮะในการสื่อสารของคลิปนี้นะครับถ้าชอบบางคนถูกใจถ้าถูกใจก็แชร์ออกไปให้คนอื่นได้รู้นะครับสำหรับการทำโรงเรือนนะครับในงบการซื้อของ 45,640 บาทเนาะไม่รวมค่าช่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมปอนฟาร์มมิ่งไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ